ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมตอนนี้นะครับผมมืดฝนมาแล้วก็มีเสียงลมพายุนะครับเสียงลมแรงมากนะครับทุกท่านฝนไม่ค่อยตกนะครับส่วนใหญ่เป็นลมก็มีที่บ้านเราเป็นบ้านแข็งแรงได้แต่ว่าถ้าเป็นบ้านแบบแรงที่อาจจะทำให้ราคาตกได้ส่วนใหญ่มีแต่ลมนะครับทุกท่านเพราะฟ้าเป็นแดงๆนะครับฝนไม่ตกเลยนะครับไม่ให้ฝนตกเหมือนกันนะครับลมแรงมากนะครับแต่เย็นนะครับผม ลมแรงแต่เย็นแล้วเปิดหน้าต่างนะครับผมแง้มๆออกมาดูฝนเริ่มเป็นปล่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ตกนะครับทุกท่านครับผมครับนำเสนอให้ชมในเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ที่24มืดครึ้มมากนะครับครึ้มทั่วฟ้าเลยวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับผมเป็นมืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับวันนี้ก็มีช่วงเย็นจะไม่ได้ไปไหนนะครับแต่ว่ามีไปส่งสังการนะครับผมศพญาติมาวันนี้นะครับผมเพิ่งเสร็จตอนประมาณสัก4 โมงเย็นนะครับเริ่มไม่แรงมากเท่าไหร่เมื่อกี้แรงมากทุกท่านนะครับผมน่ากลัวนะครับข้าวที่นาก็เริ่มแห้งนะครับผมช่วงที่ฝนไม่ตกผมก็มีตายบางส่วนนะครับแต่ว่ามีฝนปรอยๆนะครับผมเมื่อ2 วันก่อนครับแต่ว่าไม่ตกไม่ค่อยตกนะครับเห็นบางทีอาจจะได้จุดบั้งไฟใหม่อีกรอบนะครับผมทุกท่านเพื่อแจ้งเตือนพญาแทนตามหลักความเชื่อนะครับผมนะครับเพื่อให้ฟ้าตกตามฤดูกาลนะครับอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าปีนี้นะครับผมตามเสียงทายนะครับผมปีนี้จะลดราคาแรงนาขวัญก็ได้ผ้ายาว6 คืบนะครับผ้ายาว6 คืบคือน้ำจะน้อยนะครับเพราะว่านุ่งราบลงไปด้านหน้านะครับเรื่องยาวนะครับก็จะมีน้ำไม่มากนักนะครับที่ลงก็จะได้ผลผลิตดีที่โดนก็ผลผลิตก็จะไม่ค่อยดีนะครับผมตามคำทำนายเนาะแต่ที่นี่นะครับผมปีนี้ก็เป็น82 คนนะทุกท่านนะครับผมโดยปกตินะครับผมวันวิสาขบูชานะครับผมก็จะถึงแล้วนะครับผมตั้งแต่เมื่อประมาณเดือนก่อนนะครับทุกท่านเดือนเมษาแต่ว่าด้วยที่ว่าปีนี้เป็น82 คนนะครับผมก็เลยจะมาถึงในวันที่29นะครับผมที่จะถึงนี้นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็เป็น8 หลังนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ความเชื่อคือถ้าเป็น82 คนส่วนใหญ่แล้วจะมีฝนฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยตกมากเท่าไหร่นะครับปีนี้ก็จะค่อนข้างจะแรงนะครับซึ่งเป็นแบบนี้มานะครับผมตั้งแต่อดีตนะครับผมก็คือเราสังเกตแล้วก็ต่อกันมาจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับลมแรงมากครับทุกท่านนะครับแล้วก็ไปนะครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ